ลับมาพบกับว่านะคะวันนี้ว่าจะพามาทำอาหารว่างนะคะมาดูของที่ใช้เนาะยังไม่มีชื่อนะคะก็จะมีขนมปังนะคะว่าจะของฟาร์มเฮาส์เนาะแล้วก็ชีสนะคะว่าใช้ของตัวนี้นี่นะคะชีสของอันนี้นะโอเคแล้วก็ปูอัดนี่นะคะปูอัดนะคะแล้วก็จะมีซอสอันนี้ค่ะน้ำสลัดเนาะนี่นะคะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ